ไม่ใช่แม่ ผล DNA 0%คดีลิเดียแฟร์ชัยเธอผู้มีแฝดในร่างเดียวเรื่องจริงของหญิงที่เกือบติดคุกเพราะผลตรวจ DNA บอกว่าไม่ใช่แม่ของลูกตัวเองขอต้อนรับเข้าสู่แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files ตอนปริศนาไคเมราเรื่องจริงที่สยองยิ่งกว่าจินตนาการในปี 2002 ลิเดีย แฟร์ชัยด์แม่ลูกสองที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 เธอไปที่หน่วยงานรัฐบาลเพื่อขอสวัสดิการเลี้ยงดูบุตรตามปกติเหมือนแม่คนอื่นๆ โดยไม่รู้เลยว่าการก้าวเท้าเข้าไปในวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอให้กลายเป็นฝันร้ายที่ยาวนานกว่า 16 เดือน เจ้าหน้าที่ขอตรวจ DNA ของเธอและลูกๆเพื่อยืนยันเสร็จแต่ผลที่ออกมากลับทำให้ทุกคนในห้องเงียบกริบเพราะในขณะที่พ่อของเด็กมีผลตรวจยืนยันว่าเป็นพ่อจริงๆแต่ผลของลิเดียกลับระบุชัดเจนว่าเธอไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับลูกที่เธออุ้มท้องมาเองเลยแม้แต่นิดเดียวคุณเป็นใครเด็กพวกนี้มาจากไหนคำถามเหล่านั้นเริ่มทับถมใส่เธอรัฐบาลวอชิงตันไม่ได้มองว่านี่คือความผิดพลาดทางการแพทย์แต่มองว่าเธอคืออาชญากรที่กำลังฉ้อโกงรัฐหรือร้ายกว่านั้นคือเธออาจไปขโมยลูกของคนอื่นมาสวมรอยเป็นแม่ไม่มีใครฟังคำพูดของเธอแม้เธอจะยืนยันว่าฉันอยู่ในห้องคลอดฉันเจ็บท้องและฉันเห็นพวกเขาออกมาจากตัวฉันเองแต่ในโลกของกฎหมายผล DNA คือพระเจ้าที่ถูกต้องเสมอและพระเจ้ากำลังบอกว่าลิเดียคือคนโกหกนี่คือจุดเริ่มต้นของคดีที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ยุติธรรมอเมริกาเมื่อแม่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองคือแม่ท่ามกลางหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่หักล้างความเป็นมนุษย์ของเธอวันนี้ Medical X-Files จะพาคุณไปขุดคุยแฟ้มลับทางการแพทย์ที่สั่นคลอนความเชื่อเรื่องตัวตนเมื่อตัวคุณอาจไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอีกต่อไปคดีปริศนาไคเมราแฝดในร่างเดียวเรื่องราวบานปลายไปถึงชั้นศาลรัฐวอชิงตันสั่งฟ้องลิเดีย แฟร์ชัยด์ในข้อหาฉ้อโกงสวัสดิการและให้การเท็จเธอต้องเผชิญกับทนายความของรัฐที่พยายามพิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่แม่ทางชีววิทยาและมีคำสั่งให้แยกเธอออกจากลูกๆทันทีที่การสอบสวนสิ้นสุดลงวิทยาศาสตร์ที่เคยเป็นเครื่องมือพิสูจน์ความจริงกลับกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ขังเธอไว้ในข้อหาที่เธอไม่ได้ทำผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมหลายคนให้การต่อศาลว่าโอกาสที่ DNA จะผิดพลาดนั้นแทบจะเป็นศูนย์ในวินาทีนั้นลิเดียเริ่มสงสัยในความทรงจำของตัวเองหรือโลกใบนี้กำลังหลอกลวงเธอแต่ท่ามกลางความมืดมิดทนายความของเธออลัน ทินเดลไม่ยอมแพ้เขาเชื่อในสายตาของแม่คนนี้มากกว่าตัวเลขในแผ่นกระดาษเขาเริ่มออกตามหาความเป็นไปได้แม้เพียง1 ในล้านให้เจอจนกระทั่งเขาไปพบแฟ้มลับชิ้นหนึ่งเรื่องราวของคาเรน คีแกนหญิงสาวที่พบว่าลูกของเธอไม่ใช่ลูกของเธอเช่นกันทนายทินเดลยื่นคำร้องขอให้ศาลชะลอการตัดสินออกไปก่อนจนกว่าลิเดียจะคลอดลูกคนที่ 3โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีพยานจากศาลอยู่ในห้องคลอดเพื่อยืนยันว่าเด็กคนนี้ออกมาจากร่างของลิเดียจริงๆและตรวจ DNA ทันทีที่สายสะดือถูกตัดเดิมพันครั้งนี้สูงที่สุดในชีวิตหากผลตรวจลูกคนที่ 3ยังออกมาว่าไม่ใช่เธอจะสูญเสียลูกทุกคนไปตลอดกาลความลับใต้ผิวหนังของเธอกำลังจะถูกพิสูจน์ในวินาทีที่ชีวิตใหม่ลืมตาดูโลกวันคลอดมาถึงภายใต้การจับตามองอย่างใกล้ชิดของพยานจากศาลลิเดียให้กำเนิดลูกคนที่ 3ท่ามกลางความตึงเครียดทันทีที่เสียงร้องไห้ของเด็กดังขึ้นเจ้าหน้าที่รีบเก็บตัวอย่างเลือดจากทั้งแม่และทารกเพื่อส่งตรวจ DNA ทันทีนี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะทุกคนเห็นกับตาว่าเด็กคนนี้ออกมาจากท้องของเธอแต่แล้วสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นผลตรวจ DNA ยืนยันว่า
ลิเดียไม่ใช่แม่ของเด็กที่เธอเพิ่งคลอดออกมาเมื่อครู่วินาทีนั้นความเงียบเข้าปกคลุมห้องพิจารณาทุกคนช็อกไปตามๆกันแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่เห็นการคลอดด้วยตัวเองยังต้องกุมขมับวิทยาศาสตร์กำลังบอกว่าเธอกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับลูกในไส้ของตัวเองถึง3 ครั้งซ้อนในที่สุดทีมแพทย์ตัดสินใจทำการตรวจอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนพวกเขาเริ่มเก็บตัวอย่างจากทุกส่วนในร่างกายไม่ใช่แค่เลือดและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อผลตรวจจากเนื้อเยื่อปากมดลูกของลิเดียกลับมี DNA ที่ตรงกับลูกๆของเธอ 100%ในขณะที่เลือดของเธอยังคงเป็น DNA ของคนอื่นความจริงที่น่าทึ่งถูกเปิดเผยลิเดียคือมนุษย์ไคเมรา Human Chimera ในช่วงแรกของการปฏิสนธิเธอเคยมีฝาแฝดอยู่ในครรภ์แม่ของเธอแต่ตัวอ่อนทั้งสองกลับรวมร่างกันกลายเป็นลิเดียเพียงคนเดียวโดยที่เซลล์ของแฝดที่หายไปไม่ได้ตายแต่ไปฝังตัวอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์ของเธอนั่นหมายความว่าในทางวิชีววิทยาแฝดที่ไม่ได้เกิดมาของลิเดียต่างหากที่เป็นแม่ทางพันธุกรรมของเด็กๆกลุ่มนี้ลิเดียไม่ได้แค่เป็นแม่แต่เธอเป็นคนอุ้มชูชีวิตพี่น้องของเธอไว้ในร่างเดียวมาตลอด30 ปีเมื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นใหม่ถูกยื่นต่อศาลผู้พิพากษาตัดสินยกฟ้องลิเดียแฟร์ชัยล์ในทุกข้อหารัฐยอมรับว่าผลตรวจ DNA จากเลือดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถตัดสินความเป็นแม่ได้อีกต่อไปลิเดียได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกทั้ง3 คนคืนมาอย่างสมบูรณ์และคดีนี้ได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของกฎหมายทั่วโลกความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังของเธอไม่ใช่เรื่องหลอกลวงแต่มันคือการเสียสละของแฝดล่องหนที่มอบชีวิตที่เหลือให้กับเธอแม้เขาจะไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกแต่เขาก็ได้ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้นั่นคือการส่งต่อรหัสพันธุกรรมผ่านตัวลิเดียเพื่อให้หลานๆของเขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปกรณีของลิเดียทำให้วงการแพทย์ต้องกลับมาทบทวนใหม่ครับว่าจริงๆแล้วมีไคเมราซ่อนอยู่ในพวกเราอีกกี่คนนักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้อาจพบได้บ่อยกว่าที่คิดแต่อาจไม่มีใครรู้ตัวเลยจนกว่าจะถึงวันที่ต้องตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ชีวิตในตัวคุณอาจมีพี่น้องที่หายไปใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายทศวรรษก็เป็นได้ลิเดียเคยกล่าวว่าฉันรู้ว่าฉันเป็นใครและฉันรู้ว่าลูกของฉันคือใครวิทยาศาสตร์อาจจะแม่นยำแต่มันไม่เคยยิ่งใหญ่ไปกว่าสัญชาตญาณและความรักของแม่เรื่องราวของเธอพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์เราคือสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์และซับซ้อนเกินกว่าที่ตัวเลข0หรือ1ในแผ่นกระดาษจะนิยามได้ทั้งหมดหากวันหนึ่งโลกบอกว่าคุณไม่ใช่คุณจะยังเชื่อในตัวเองอยู่ไหมขอบคุณที่ติดตามแฟ้มลับลิเดียแฟร์ชัยล์ในวันนี้แล้วพบกันใหม่ใน Medical X-Files เคสถัดไปครับ